สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดน้ำดื่มนะครับขวดน้ำดื่ม0.5 ลิตรนะครับเป็นขวดพลาสติกที่เราใช้ดื่มกินกันแล้วครั้งเดียวนะครับก็คือตัวเนื้อพลาสติกยังคงดีอยู่นะครับไม่บุบไม่ย่อยกันนะครับก็คือนำกลับมาใช้งานได้อีกโอเคครับติดตามชมกันนะครับดีกว่าทิ้งไปนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือช่วยโลกเราครับโอเคครับติดตามชมครับจากขวดพลาสติกขวดใช้ครับผม